สวัสดีครับเพื่อนๆผมมีแอร์เก่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาลื้อแอร์เก่านะครับผมจะเอาพัดลมข้างในมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วค่อยเอาชิ้นส่วนที่เหลือขายให้พ่อค้ารับซื้อของเก่านะครับเพื่อนๆคงเคยเห็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดเขาใช้พัดลมที่ได้มาจากแอร์นะครับไปใช้กันนะครับแอร์ตัวที่ผมกำลังลื้อนี่เป็นแอร์ยี่ห้อ LG นะครับความเย็นก็ 9,500 BTU พอแกะลื้อออกมาเสร็จพัดลมที่ได้จะเป็นพัดลมตัวเล็กนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแอร์เป็นแอร์เครื่องเล็กซึ่งมันจะต่างจากที่เราเห็นเขาขายเขาใช้กันอยู่นะครับถึงจะเล็กก็ไม่เป็นไรครับขอให้มันใช้งานได้ก็พอเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำโครงขึ้นมาเพื่อป้องกันใบพัดอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ